วันนี้ก็ว่างอีกเหมือนเดิมนะครับจะมานำเสนอการถอดก๊อก26 Gen 4นะครับก่อนอื่นเรามาคร่าวๆดูส่วนประกอบของมันมีอะไรบ้างก๊อก26 Gen 4ตัวนี้จะแตกต่างกับก๊อก26 Gen 3ตรงที่ด้ามข้างหลังของมันจะสามารถเปลี่ยนเสริมขนาดได้3-4 ระดับนะครับเล็กกลางใหญ่ถอดได้นะครับแล้วก็เปลี่ยนลายตรงนี้ใหม่แล้วก็ศูนย์ก็เปลี่ยนครับเป็นศูนย์ในไซส์ศูนย์เรืองแสงตอนกลางคืนจะเห็นภายน้ำนะครับสีขึ้นสีเขียวทั้งศูนย์หน้าแล้วก็ศูนย์หลังนะครับตรงนี้คือตัวปลดลำเลื่อนสไลด์นะครับนี่คือสไลด์ลำเลื่อนสไลด์นะครับตัวนี้คันล็อกสไลด์ตรงนี้ไกลนะครับรุ่นนี้จะไม่มีเป็นนกนะครับนกหลังจะเป็นเข็มแทงชนวนนะครับในการถอดนะครับพันแรกดันสไลด์ถอยไปนิดนึงถอยหลังนะครับแล้วใช้มือโป้งกับมือนิ้วชี้ปลดตัวล็อกสไลด์นะครับดันลงมาแล้วปล่อยสไลด์กลับไปแล้วก็ถอดออกนะครับง่ายนิดเดียวครับไม่มีอะไรมากก็เป็นโพลิเมอร์ครับผลิตจากออสเตรเลียตัวนี้เป็นก๊อก26 Gen 4รุ่นแรกซื้อโครงการมา 46,500 ไม่มีอะไรเลยนะครับของเล่นโยนทิ้งก็เท่านั้นข้างในก็สปริงไกด์หลอด2ชั้นนะครับลำกล้อง3นิ้วตัวนี้ตั้งแต่ปลายกระบอกยันตรงนี้นะครับปลายกระบอกตรงนี้นะครับ3นิ้วตรงนี้ข้างในนี้จะเป็นเข็มข้างในนี้นะครับแทงชนวนเพื่อแทงโดนปลอกลูกปืนไม่ให้ระเบิดนะครับตรงนี้คือสมอเข็มกั้นแทงชนวนนะครับถ้าเราเหนี่ยวไกปุ๊บเหนี่ยวไกลงไปติ่งนี้นะครับติ่งนี้มันจะไปดันตรงนี้นะครับให้เปิดออกเพื่อที่เข็มแทงชนวนจะพุ่งชนถอดการถอดนะครับถอดอันไหนมาก่อนก็วางอันแรกนะครับครั้งที่2ก็ถอดสปริงไกด์หลอดนะครับ2ชั้นวางตามมาแล้วถอดลำกล้องนะครับนี่คือลำกล้องไม่มีอะไรเลยครับแทงได้ไงที่เหลือก็เหล็กเปล่าๆการใส่นะครับก็เหมือนกันอันไหนวางท้ายสุดก็หยิบอันนั้นมาใส่ก่อนกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตามด้วยสปริงไกด์หลอดก็หยิบบอดี้มานะครับเฟรมก็ดึงนิดนึงให้เข้าที่แก๊กเรียบร้อยครับถ้าประชาชนซื้อในราคาหน้าร้านนะครับปกติตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ประมาณสัก86,000 ถึงแสนนะครับตัวนี้นะครับก๊อก26 Gen 4ออสเตรเลียนะครับแต่รุ่นใหม่จะเป็นผลิตจาก USA นะครับ